ครับหลังจากที่ช่างได้ทำการติดตั้งตัวซับวูฟเฟอร์พร้อมตัวตู้ซับนะครับเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูงานติดตั้งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับเราก็ทำการใช้ตัวซับวูฟเฟอร์นะครับของ JBL ขนาด10 นิ้วครับติดตั้งลงบนตัวตู้ซับตรงรุ่นนะครับของ Mitsubishi Pajero ครับในส่วนของตัวตู้ครับก็จะเข้ารูปกับบอดี้กับตัวรถนะครับเนี่ยนะครับก็จะทำการดีไซน์ออกมาเพื่อ Pajero โดยเฉพาะเลยครับครับสำหรับประตูทางด้านขวานะครับช่างก็ทำการติดตั้งตัวแผ่นแดมนะครับแล้วก็ชุดลำโพง JBL เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าการติดตั้งตัวแผ่นแดมนะครับเราก็จะติดตั้งเข้าไปในส่วนของตัวแผงประตูนะครับและทำการปิดรูลวดต่างๆนะครับให้ตัวแผงประตูนะครับมีลักษณะคล้ายตัวตู้ลำโพงดีๆนั่นเองนะครับนี่เป็นในส่วนของงานติดตั้งตัว crossover ของ JBL นะครับแล้วก็ชุดลำโพง JBL ครับเป็นแบบแยกชิ้นนะครับเราทำการติดตั้งตัวลำโพงวูฟเฟอร์ครับขนาด 6.5 นิ้วเข้าช่องเดิมของตัวประตูทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวทวิตเตอร์ครับก็เช่นกันครับเราใส่แทนของเดิมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับตอนนี้นะครับเราก็ทำการติดตั้งชุดลำโพงพร้อมแดมประตูนะครับบล็อกประตูให้เป็นเหมือนตู้นะครับทั้ง4บานนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่ร้อยแล้วต่อไปก็จะเหลือเพียงงานประกอบแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นประตูบานหน้าครับแล้วก็ประตูบานหลังครับเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นหน้าตานะครับรูปแบบการติดตั้งซับวูฟเฟอร์และตู้ซับวูฟเฟอร์ของทางโอฮอนซาวบางกะปิครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับเราก็ได้ทำการออกแบบแล้วก็ดีไซน์นะครับในส่วนของช่องระบายเบสนะครับขึ้นมาใหม่โดยเราก็จะทำการออกแบบนะครับให้เข้ารูปกับตัวรถนะครับรวมถึงงานดีไซน์นะครับออกมาได้หน้าตาค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับแล้วก็ระบายเบสนะครับได้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมมาลองฟังชุดอัปเกรดของ JBL นะครับว่าจะให้รายละเอียดเสียงได้ดีขนาดไหนนะครับโดยในวันนี้นะครับคุณลูกค้าได้ทำการอัปเกรดเครื่องเล่นมาแล้วนะครับเป็นจอ Android ขนาด10 นิ้วนะครับซึ่งในส่วนของคุณภาพเสียงของจอที่เป็นรูปแบบของ Android เนี่ยนะครับเขาก็จะเน้นเรื่องของระบบปฏิบัติการในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับได้หลากหลายนะครับรวมถึงพารามิเตอร์ EQ เขาก็ยังพอมีมาให้ครับในส่วนของ Equalizer ครับก็มีส่วนของ EQ และก็ในส่วนของการปรับแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับของตัวเครื่องต่อไปเรามาทดสอบกันเลยครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจอ Android นะครับกับชุดอัปเกรดของ JBL จะให้คุณภาพเสียงได้ดีเกินคาดนะครับสำหรับตัวเบสนะครับที่เป็น10นิ้ว1ใบก็เหลือเฟือแล้วนะครับสำหรับรถที่เป็น SUV หรือรถ PPV แบบนี้นะครับครับสำหรับท่านใดที่สนใจชุดอัปเกรดนะครับเน้นฟังเพราะๆภายในรถแล้วก็ราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับก็สามารถมาปรึกษากับทาง Overhorn Sound บางกะปิได้นะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ